พวกเราอยากเล่นเลื่อนหิมะนะคะก็เลยเดินทางกันมายังเทือกเขารืนซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านเราเท่าไหร่ค่ะขับรถมาก็ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะอันดับแรกเลยต้องแวะหาอะไรรองท้องก่อนนะคะเทือกเขาเรินเป็นเทือกเขาที่มีความสูงอยู่ในระดับต่ำนะคะสูงอยู่ที่950 เมตรครอบคลุมพื้นที่3 เขตของเยอรมันจะมียอดเขาที่สูงสุดคือวัดซากุเปอร์นะคะบริเวณนั้นก็จะเป็นจุดเล่นสกีนะคะเล่นเลื่อนหิมะแล้วก็มีร้านอาหารอะไรกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะที่นั่นนะคะช่วงหน้าหนาวนะคะจะเป็นแหล่งเล่นสกีนะคะที่เทือกเขาเรินนะคะพวกเราขับรถมาหาที่เล่นเลื่อนหิมะนะคะสถานที่ที่พวกเราเคยมาเมื่อ3 ปีที่แล้วนะคะเป็นที่ที่คนไม่ค่อยเยอะนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่กว้างค่ะแต่ปัญหาคือพวกเราขับรถวนหากันมาหลายที่นะคะอ้อมเขาไปมาไม่เจอค่ะทุกคนแถมจำชื่อหมู่บ้านไม่ได้อีกเพราะว่าครั้งที่แล้วที่มาก็มาเจอโดยบังเอิญนะคะเอายังไงล่ะทีนี้โอเคงั้นขับไปที่วัดซากุเปอร์ก็แล้วกันนะคะเข้ามาบริเวณวัดซากุเปอร์ก็จะเห็นกับฝูงชนมากมายนะคะที่จอดรถก็เต็มไปหมดแถมหมอกลงเยอะขนาดนี้นะคะไม่อยากไปแย่งกันเล่นข้างในกันนะคะกลับดีกว่าครับพวกเรา
สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากเราขับรถนะคะหาที่เล่นกระดานลื่นกันที่เรือนหาไม่ได้ค่ะคนเยอะแยะเลยไปวัดสกูเปอร์ก็ไม่มีที่จอดรถนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาเดินเล่นในป่ากันดีกว่าค่ะไหนๆก็ไม่ได้เล่นกระดานลื่นแต่ที่นี่ก็สวยงามทุกคนเห็นไหมสวยมากอากาศวันนี้ไม่มีแดดนะคะเหมือนหิมะจะตกด้วยแต่ไม่เป็นไรค่ะเราทำได้ไปเที่ยวด้วยกันค่ะเดินป่าด้วยกันไปด้วยรถด้วยสวยมากไปเลยมีแต่เราสองคน ว้าววัวหนาวหรือเปล่าเจ้าวัว คงจะงงใครวะฮัลโหลมองกันใหญ่เลยวัวที่นี่ขนหนานะคะอยู่ท่ามกลางหิมะได้ไม่หนาวเหนื่อยนะเนี่ยเดินกับหิมะเหนื่อยนะทั้งที่เราเดินมาไม่ไกลสวยงามจริงๆทุกคนสวยมากๆ
หนาวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่รถก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนว่าเราจะนำไปเที่ยวที่ไหนกันอีกนะคะ ไว้เจอกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย